is a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the. ทางเข้าหมายนะครับทางเข้าหมายสะพานกลางเขื่อนป่าสักนะครับสะพานมะนาวหวานวันนี้จะมาค้างคืนจะมาดูสภาพหมายครับลูกไกลๆครับจัดไปเลยลงกลางไปเลยค่อยลงมาก็จะลำบากหน่อยครับ สภาพทางเข้าหมายสงสัยจะติดแล้วล่ะครับไม่ติดแล้วครับไม่ติดแล้วครับนะครับแต่นี่แหละครับก็เรียกว่าพอมานักฝนตกปลาฮะยังไงก็ต้องไปครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลงนี่ครับสะพานครับที่เรามาเราเดินต่อข้างหน้าก็จะมีพี่ๆนักตกปลานะครับประมาณ 3-4 คนครับได้ไหมครับจะถึงแล้วครับหมายสะพานมะนาวหวานนะครับเดี๋ยวจะวันนี้เดี๋ยวจะเกียมลงเหยื่อแล้วครับตัวนี้มาถึงหมายแล้วครับนี่สภาพหมายครับดูรอบๆนู่นนะครับที่เราผ่านมาครับตอนนี้ผมก็มาอยู่บนสะพานแล้วครับวันนี้ก็เอามา6 หลังครับเบ็ดเป็นคัน8 ฟุตนี่ครับเหยื่อที่ใช้ต้นยางอื่นครับก็เป็นเหยื่อในตำนานวันนี้จะมาลองนี่สภาพหมายเราไม่ได้ตีใครครับเดี๋ยวเราจะหย่อนหน้าสะพานเลยครับให้ดูสภาพหมายครับวันนี้เขื่อนป่าสักครับน้ำลงไปเยอะครับนะครับนาท่านไหนอยากมาก็ลองมาดูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงเหยื่อกันครับผมเดี๋ยวลงเหยื่อเลยครับหย่อนครับไกลคอยวัดเดี๋ยวผมหย่อนให้ไม่ได้ตีไกลครับนะผมหย่อนเอาครับถ้าปลามันอยู่แค่สะดือครับไกลตายถอยดิครับพี่เอ๊ะจักจริงจะวัดอย่างเดียวรถเลยมาก็มารถเลยมาไม่รู้มอไซค์ได้มันไม่ต้องหรอกตรงนี้เบ็ดเล้าอยู่ดูเหยื่อมันฟุ้งมากเลยครับต้นยางอื่นเดี๋ยววันนี้ต้นยางอื่นทำงานเป็นไงแค่นี้มีทักมีทักทายครับผมเดี๋ยวรู้ของจริงต้นยางอื่นไม่รู้ผมก็มั่วๆผมเห็นก็ทำผมก็ทำบ้าง
ยงกระดิ่งไทยปะอย่างนี้เลยอย่างที่กูปล่อยติดไปเยอะเกิน สีเหลืองนี่มองเห็นเอ็นดี ก็ลงเหยื่อเสร็จแล้วครับนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า มองสีนี่มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นจริงๆหรอก เอาบ่ไกลๆมือเนี่ยปิดปากฉีกเลยนะควมอยู่ ใจเดือนเฮ้ยมาแรงว่ะเริ่มมีมาทักทายครับนะเดี๋ยวดูว่าจะมีตัวไหม ให้จางไกลขอเปิดงานนิดเก่งให้จางไกลเขาเปิดงาน วินเลย ตึ๊กโอ้โหเบาๆสิแรงขึ้นเยอะหน่อย หมุนหน้าลอกปิด กำลัง ใช่ไหม กำลัง ปลาเกียน เอาละครับเปิดกระชังตัวแรกครับผมกินนี่ว่ะมันกระเดียงนินทาโอ้โหเป็นไง จนลงไปเหยียบไม่ต้องขั้นใหม่ ฮ่าไหนแล้วโชว์ มาแล้วครับผมกำลังตัวแรกครับไม่ถึง5 ทีฮะแสดงว่าเหยื่อทำงานครับหน้าตัวที่ 2กำลังมาครับแม่งมาเป็นฝูงเนี่ยเลยเอาไปใกล้ อันนี้ที่ไหนอ่ะเนี่ยนะนี่เออเอาไปไว้ไหนเดี๋ยวเอาเชือกมาไปดึงไปไหนเกี่ยว ไปอยู่ที่นี่บ้านมันต้องคืน มาถึงหัววันนี้ขาวลูกเลย เดี๋ยวมันมาตะคืน เอาตัวนี้เอาตัวใหญ่นี่ไปเตรียมก็ดี อยู่ตรงไหนน้ำแป้นทำเหลือง มัน งามหลายเนาะ
ไอ้ขันนี้มันทำไมเยอะกูตั้ง2 ทีแล้วนะเนี่ยแตกแล้วกินย้อนสอนหน่อยดิปลาเสือเดี๋ยวว่าเจอเนี่ยตากินนะพี่กันอันที่2ก็แหละเดี๋ยวมันกระดิ่งมันสั่นๆแต่มันไม่ดังแรงมันกำลังเอาหางสะบัดเล่นอยู่มันดึกตึ๊กอยู่ไม่ดังเดี๋ยวปล่อยพูดมันดูดไปเบี่ยนนั่นเยอะวัดเลยหางใจเย็นๆนี่มันย่อนนี่นะยังไม่ย่อนเลยอีกสักดึกนี่ของเขาดีสิอ่ะคนนี้ไปแล้วเหรอเอาดิอุ้ยนิ่มนวลเพราะคุณดึงหัวเอาละครับแจนที่3มาแล้วครับโอ้วัดเหมือนไม่มีอารมณ์ ไม่มาครับแล้วนะมันจะดิ่งจะหล่นไม่โอ้หรอกไม่โอ้อย่าไปร้องไม่เอามาปลดไม่ต้องปลดหรอกก็มันจะมาไงมันก็ไกลตื่นแล้วขนาดเราขี่มอเตอร์ไซค์โดนหลอกอีกแล้วยังไม่ได้วัดกับเขาเลยเขาวัดกันมั้งลงไปตัวใหญ่จะเรียนคือกันเห็นบนพี่ไก่นี่อันที่มันรัดพอดีไม่ยอมเอาให้ถึงจ้ะหลุดใช่ไหมเห็นเลยไหมตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวพอดีของผมก็ใหญ่กว่าอะไรวะมันอยู่เนี่ยมันอยู่ลูกแรกก็สวยนะเหยื่อดูดูเหยื่อกุ้งจังนะโคตรดีบอกตรง
เป็นคันสุดท้ายใช่ไหมใช่ป่ะที่ถามอ่ะ เพราะมันเด้าๆอยู่ผมเห็นแล้วหมายแล้วครับ กระมังครับกระมังตัวที่ 3ผมมากินหลุดไปหลายตัวไซส์กำลังมินิครับไซส์แว้นเก็บหมดครับหมายธรรมชาติครับเรามาหากินเราเก็บหมดครับโดนไหม ตัวน้อยกับเดือนกบไปหนาวนะแผลยักษ์มาครับวันนี้แผลยักษ์มาเรามารอดู อันลิ้นนี่มันก็ตอบหนานะมันตอบค่อยแต่มันดึกไม่แรงเดี๋ยวจะอยู่ ไม่อยู่ผมเข้าใจอันนี้มานานแล้วมันดุตาเลยวะหางเสือมันพุ่งใจ โอ้จับทางเข้างานนี้ไม่ตก7 โลนี่สายเดินรอให้มันใส่เรือไม่ใส่โยกไปเป็นถ้าเป็นใส่ไปตายเนี่ยคือเราต้องใส่เ
ที่เหลืองเนี่ยไม่หมดเลยปลาน้อยมันสดเนี่ยของจริงตอนพวกปลาน้อยมันสดที่เหลืองไม่จอดปลาหมูแม่ใช้มินิเว้นเลยวะสวยด้วยเอาแต่ปลาเนื้อไม่เอาโหลดสักคนเลยโหลดน้อยนั่นไหนว่าเหยื่อมันดีเนี่ยอะไรเหยื่อนั่นไม่ได้มันตรงนี้ไหนเดียวเอาเลยเดี๋ยวใหญ่สู้ไหมโอ้ใหญ่ขึ้นมาครับเพิ่มไซส์ขึ้นมาหน่อยนี่ครับอัพไซส์ครับผมจะทำหลุยกับหมาครับโอ้โหแม่ขึ้นมาปากจนหลุดเอาละครับนะโอ้พอเข้าอยู่ครับพอเข้าทีฮะตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่งผสมกันไปใส่กระดิ่งเลยเน้นใหญ่ครับวันนี้เน้นจำนวน เดี๋ยวคือผมจะมาตกสังกวาสนะครับ